ต้มแซ่บกระดูกอ่อนอืมเปื่อยนุ่มแซ่บสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมือนี้มาพบกับสาวอีสานมากินมักเลาะอีกแล้วนะจ๊ะมือนี้สิพามากินนี่จ้าเมนูพี่น้องจ้ายั่วลาบเนื้อน้ำตกพี่น้องแล้วก็ต้มแซ่บจ้าพี่น้องจ้าต้มแซ่บกระดูกอ่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวอีสานจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยจ้ามาจ้าพี่น้องมาจวดคือเกาพี่น้องข้าวเหนียวเต็มกองมือนี่หิวข้าวแห้งผักก็มีผักกะหล่ำพี่น้องผักโลบอันบักเขือบักอันยังก่อนล่ะบักแลดีดหอมแขกใบโหระพาบักทั่วฝักยาวบักแข้งพี่น้องแล้วก็ต้นหอมแล้วก็อันผักยังก่อนล่ะผักนอกใบบัวบกพี่น้องมากินเลยพี่น้องจ้าขออนุญาตใส่มือด้วยจ้าเนื้อเด้อพี่น้องอันนี้เนื้อทั้งนี้เป็นหมูแซ่บพี่น้องสดน้ำพี่น้องแห้งพี่น้องแห้งมาสั่นพี่น้องแซ่บแห้งต้มจนว่ากระดูกกันจนว่ายุ่ยพุ่นไหมพี่น้องเอ้ยจนว่าเปื่อยกินอยู่กับท้องห้องพี่น้องเอ้ยจอกอยู่ลูกโดดนั่นพี่น้องอันนี้เพิ่มสีสันสีแดงต้มแซ่บใส่เท่าเงินพริกป่นอันเท่งพริกขั่วเท่าเงินพริกสดพี่น้องเอ้ย
ำได้เราใส่ผักชีใบเลื่อยนะแม่พี่น้องหอมเปรย์เพิ่มความหอมพี่น้องหมดแล้วค่ะเผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดหลายพี่น้องบักพริกมื้อนี้ฝนตกช่วงสิเที่ยงนี่พี่น้องชาวอีสานเลิกงานพอดีฝนตกบัดพ่อช่วงบ่ายมาบัดนี้แดดออกบ่ตกนี่แล้วเนาะเขาเอิ้นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบัดนี้บ่ดอกพี่น้องอยู่ยุโรปเป็นจังซี่ล่ะอากาศเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกพี่น้อง
เว้ยมันถึกน้ำใหญ่สดๆอยู่พี่น้องเอ้ยต้มแซ่บพี่น้องสดเสียงดังๆเลยพี่น้องต้มแซ่บมาพี่น้องต้มแซ่บกระดูกอ่อนเปื่อยนุ่มแซ่บเมื่อนี้ขนาดว่าเฝ้าทายพี่น้องเอ้ยยังซาคือเก่าอยู่แต่ว่ากับไข้ก็หมู่บ้านอยู่ก็สิบ่มืดหลายเริ่มสีมืดๆแล้วเลยให้พ่อใหญ่เปิดไฟให้พี่น้องพี่น้องขนาดว่าพริกเขียวพริกแดงพวกกินกับเผ็ดอยู่พี่น้อง
เผ็ดอยู่พี่น้องจ้าอันนี้ตอนแรกว่าสิย่างก่อนจังเสียวมาเห็ดบันนี้ก็เลยบอสิลาพี่น้องไปแล้วจ้าสิกินต่ออยู่แต่ว่าคลิปยาวแห้งมึงนี่จังไดก็ขอสิลาพี่น้องไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ